Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car. สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำ Isuzu NQR 175 แรงม้านะครับผมตัวนี้จะเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ไฟหลีจะเป็น LED รูปตัว L นะครับผมตัวนี้ครับคันนี้ลูกค้าต่อตู้เป็นลักษณะตู้2บานท้ายนะครับผมเดี๋ยวพามาชมตู้กันครับผมสปอยเลอร์เรามีให้เรียบร้อยเพื่อลู่ลมให้ลมขึ้นไปบนตู้ได้ประหยัดน้ำมันด้วยส่วนผนังด้านข้างตู้ตัวนี้จะเป็นการเพ้นสีโลโก้ของลูกค้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายตู้กันครับคันนี้ตู้ยาวอยู่5 เมตร 6นะครับผมครับด้านท้ายตู้ลูกค้าติดสติกเกอร์ตัวนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์ตามแบบสินค้าลูกค้าเลยอันนี้เราสามารถสั่งติดได้ส่วนภายในตู้นะครับตัวนี้ภายในตู้ก็คือโล่งเลยมีพัดลมดูดอากาศให้2ตัวแล้วก็มีไฟ LED ให้ทั้งหมด3ดวงนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นที่เหยียบขึ้นไปข้างบนจะเป็นที่ติดป้ายทะเบียนด้วยตัวนี้ครับก็คือได้ทั้งเหยียบแล้วก็ติดป้ายทะเบียนในตัวเดียวกันครับผมอันนี้ผมพามาชมตู้คร่าวๆนะครับวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนสินค้าตัวไหนใหม่ออกมายังไงเดี๋ยวผมพรีเซนต์เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ Fuck